เป็นระยะนะดีนะเจอแบบใหม่ไม่ได้เจ็บปวดไล่ตัวเล็กเดินไล่เจ๊อะไรที่สีแดงมานั่งหวีผมเสร็จแล้วลูกวิปล่อยหยิกๆเงี้ยดีน่ารักชอบ